สวัสดีค่ะแป้งโกะนะคะจินจันดาลัมมการนนท์ค่ะก็ถ้าให้เล่าถึงการถ่ายแฟชั่นเซตนี้นะคะกับหนังสือมิกซ์ก็สนุกค่ะสนุกมากก็ได้มีทั้งแบบว่าแต่งเป็นสไตล์ของตัวเองบ้างแล้วก็เปลี่ยนแนวไปบ้างก็สนุกมากเลยค่ะถ้าให้เล่าถึงคอนเซปต์ในการถ่ายทำแฟชั่นเซตนี้ใช่ไหมคะเซตนี้ก็มีธีมเป็นไอคอนนะคะซึ่งก็มีชุดที่เป็นสไตล์ของแป้งเองด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสไตล์แป้งเองแหละแต่ว่าก็จะมีบางชุดที่อาจจะแบบว่าเปรี้ยวขึ้นมาจากตัวจริงนิดนึงอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าชอบค่ะก็รู้สึกยังไงบ้างนะคะที่ได้มาร่วมงานกับ Mix ก็สนุกค่ะสนุกแล้วก็ทีมงานทุกคนน่ารักเป็นกันเองนะคะตอนถ่ายทำก็สนุกสนานได้เรียกว่าอะไรแป้งก็เป็นคนที่แบบว่าโพสไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็มีช่วยกันแนะนำอะไรกันเยอะเลยค่ะก็ยังไงก็ฝาก Mix Magazine เล่มนี้ด้วยนะคะเดือนกรกฎาคมนี้เจอกันแน่นอนค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะอย่าเพิ่งถอนทุกคำสาปทั้งหมดตอนนี้ให้ฉันอยู่ท่ามกลางมนต์สะกดต่อสักนาทีเสกให้ฉันคิดว่ายังมีกันเสกให้ฉันฝันว่าเธอไม่ไปไหนโปรดร้ายมนต์ใส่ก่อนรักจะเลือน